TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ เอาละครับทุกคน TB Take Off กลับกันมาอีกแล้วนะครับครับพี่ วันนี้เราอยู่ในรายการ TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ครับผม จากความเดิมตอนที่แล้วที่เราพูดถึงแผ่นดินไหวใช่ไหมครับ ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันครับพี่เต้ มันก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากแผ่นดินไหวที่เราพูดกันไปครั้งที่แล้วเลยพี่ การเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันไม่ได้จบแค่แผ่นดินไหวหรือว่าดินถล่มหรือว่าเกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมบนบกนะครับ ใช่ครับ มันยังกระทบกระเทือนไปสู่สภาวะแวดล้อมทางธรณีวิทยาทางทะเลด้วยนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องอะไรครับพี่เต้ เรื่องเกี่ยวกับสึนามิครับผม เมื่อมีแผ่นดินไหว ครับ ถ้าเป็นแผ่นดินไหวที่อยู่ขอบเขตติดชายทะเลหรือว่าเป็นแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นใต้ทะเลนะฮะมันจะต้องมาคู่กันกับสึนามินั่นเองนะครับผมครับผมสึนามิคืออะไรเป็นกลุ่มคลื่นน้ำที่เกิดขึ้นจากการย้ายที่ของปริมาณน้ำก้อนใหญ่ครับผมคือมหาสมุทรหรือทะเลสาบขนาดใหญ่นะครับแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดการประทุของภูเขาไฟขึ้นมาและการระเบิดใต้น้ำอื่นๆรวมทั้งการจุดระเบิดหรือวัตถุระเบิดนิวเคลียร์ใต้น้ำแต่ยังไม่ได้มีงานวิจัยที่แน่ชัดว่าการจุดระเบิดนิวเคลียร์ใต้น้ำเนี่ยจะทำให้เกิดสึนามิขึ้นจริงหรือไม่นะฮะครับแต่จากการค้นพบและการวิจัยกันมาและที่เจอกันนะครับแรงของแผ่นดินไหวหรือว่าภูเขาไฟใต้น้ำเนี่ยก็ยังมีแรงมหาศาลมากกว่าระเบิดปรมาณูที่ถูกจุดขึ้นใต้น้ำกว่า 10,000 ลูกเลยนะครับครับผมดินถล่มทานน้ำแข็งถลายอุกกาบาตตกและการรบกวนอื่นไม่ว่าจะเหนือหรือใต้น้ำล้วนอาจก่อให้เกิดเป็นคลื่นสึนามิได้ทั้งสิ้นเลยนะครับครับผมลักษณะเด่นของสึนามินะพี่ครับจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาได้อธิบายไว้อย่างนี้ครับผมครับเรื่องความเร็วครับถ้าอยู่ในมหาสมุทรลึกอะจะเร็วมากๆเลยนะพี่700 ถึง 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่าเครื่องบินเจ็ตเลยนะแต่พอเข้าสู่ชายฝั่งน้ำตื้นจะช้าลงหรือประมาณ30 ถึง 50 กิโลเมตรครับผมอันนี้ก็จะเกิดเหตุการณ์ที่น้ำหายไปจากชายหาดนะฮะเพื่อตีขึ้นมาเป็นคลื่นนั่นเองนะครับผมความสูงของคลื่นบ้างพี่ครับถ้าอยู่ในมหาสมุทรลึกเพราะมันลึกไงครับคลื่นมันจะต่ำมาก1 เมตรมองเห็นได้ยากครับผมแต่พอเข้ามาสู่ชายฝั่งจะสูงขึ้นมากเลยพี่อาจจะถึง30 เมตรหรือมากกว่านั้นเลยนะครับเหตุการณ์นี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วด้วยนะเยอะเลยครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของความยาวคลื่นครับผมถ้าอยู่ในมหาสมุทรลึกจะยาวมากยาวได้ถึงประมาณ100 ถึง 500 กิโลเมตรเลยลึกลงไปเลยนะฮะใช่พี่แต่พอเข้าสู่ชายฝั่งอะพี่ครับคลื่นจะสั้นลงมากเนื่องจากการอัดตัวกันเพราะว่ามันเริ่มตื้นการอัดตัวมันจะเยอะมากพี่ครับผมนี่จะเป็นสัญญาณเตือนภัยธรรมชาติก่อนเกิดสึนามินะพี่ครับแผ่นดินไหวรุนแรงเราก็ได้บอกไปแล้วใช่ไหมครับเราจะรู้สึกได้ถึงการสั่นสะเทือนยาวนานบริเวณชายฝั่งครับผมครับเมื่อกี้พี่ลืมพูดเลยระดับน้ำลดหวบน้ำทะเลดึงตัวกลับอย่างรวดเร็วจนเห็นหาดทรายหรือว่าสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลได้เลยพี่ครับถ้าเราอยู่ที่ทะเลนะฮะแล้วเห็นเหตุการณ์นี้นะฮะขอเตือนสักหน่อยนะครับอย่าลงไปสังเกตดูนะใช่ครับพี่ให้พึงคิดไว้ก่อนนะครับอาจจะเกิดสึนามิได้ให้เตรียมสติให้ดีแล้วก็เตรียมตัวแบบเพื่อป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะฮะครับผมแล้วก็สัญญาณเตือนอีกเรื่องนึงที่เราควรจะรู้ไว้เลยพี่ครับเสียงผิดปกติเราอาจจะได้ยินเสียงดังคล้ายๆกับเสียงฟ้าร้องหรือว่าเครื่องบินเจ็ตดังก้องมาจากทะเลก็คือกุมกับอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นเสียงของคลื่นที่แบบก่อตัวขึ้นมานะแล้วมันนั่นกันมากๆนะครับพี่คลื่นสึนามิเนี่ยไม่เหมือนกับคลื่นทะเลทั่วไปนะฮะครับผมตามปกติเนี่ยเพราะว่ามีความยาวคลื่นที่มากกว่าอย่างพี่เต้บอกนะครับแทนที่จะเป็นคลื่นหัวแตกแบบชายทะเลปกติคลื่นสึนามิเนี่ยเริ่มแรกอาจจะดูเหมือนว่าเป็นคลื่นน้ำเพิ่มระดับสูงนิดครับเหมือนที่พี่เต้พูดเมื่อกี้เลยนะแต่ด้วยเหตุนี้คลื่นสึนามิจึงเรียกว่าเป็นคลื่นยักษ์คลื่นชายฝั่งถึงแม้ชุมชนนักวิทยาศาสตร์ไม่นิยมใช้คำนี้กันนะครับเนื่องจากศัพท์นี้อาจเป็นความประทับใจในความสัมพันธ์ทั่วไประหว่างกระแสน้ำกับสึนามินะฮะแต่โดยทั่วไปเนี่ยคลื่นสึนามิเนี่ยประกอบด้วยกลุ่มคลื่นที่มีค่าเป็นนาทีซึ่งอาจจะมากกว่าชั่วโมงมาเรียกกันว่าคลื่นขบวนความสูงของคลื่นหลาย10 เมตรนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้จากเหตุการณ์ขนาดใหญ่แม้ผลกระทบของคลื่นสึนามินั้นจะจำกัดอยู่แค่พื้นที่ชายฝั่งแต่อำนาจการทำลายล้างของมันเนี่ยสามารถใหญ่หลวงจนถึงภายในตัวแผ่นดินเลยนะครับผมแล้วก็มันสามารถมีผลกระทบทั้งแอ่งมหาสมุทรได้เลยด้วยเหมือนกันนะครับคลื่นสึนามิในมหาสมุทรอินเดียเมื่อปีค.ศ. 2004
เป็นหนึ่งในภัยพิบัติธรรมชาติครั้งหนึ่งที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติครับพี่โดยมีผู้เสียชีวิตกว่า 230,000 คนครับใน14ประเทศที่ติดกับมหาสมุทรอินเดียเลยนะครับเราฟังเรื่องความร้ายแรงมาเยอะแล้วครับจริงๆแล้วพี่รู้ไหมว่าสึนามิเนี่ยเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุดในโลกเลยนะพี่ครับเนื่องจากสามารถฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากได้เลยพี่ครับแล้วก็เราจะมาพูดถึงว่าความร้ายแรงของสึนามิเนี่ยพอจะแบ่งเป็นแบบไหนได้บ้างครับพี่ครับผมอย่างแรกก็คือพลังทำลายล้างทางกายภาพอย่างที่เราพูดกันไปแล้วก็คือความเร็วและมวลน้ำมันมหาศาลมากอ่ะครับมันมาแบบ800กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอถึงชายฝั่งปุ๊บมันจะลดลงเหลือ30-50กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมขบวนการนั้นมันทำให้แบบพอเร็วๆมาเจอช้าปุ๊บคลื่นมันจะขึ้นสูงมากกลายเป็นกำแพงน้ำขนาดใหญ่มากเลยพี่ครับผมแล้วก็จะเกิดการปะทะของเศษซากนะพี่น้ำที่ท่วมทะลักเข้ามาจะพัดเอาสิ่งของขนาดใหญ่เช่นรถยนต์เรือต้นไม้และซากปรักหักพังมาด้วยครับผมซึ่งมันอาจจะมาปะทะกับมนุษย์ได้ที่ถูกน้ำท่วมครับเขาถึงบอกว่าตอนน้ำท่วมหรือสึนามิอย่าลงไปเดินใต้น้ำเพราะมันมีเศษซากพวกนี้อยู่ข้างใต้ครับพี่ครับผมและอีกเรื่องนึงผมก็ไม่ค่อยได้คิดนะครับก็คือกระแสน้ำขากลับครับพี่ก็คือพอน้ำมาท่วมปุ๊บแล้วพอน้ำลดระดับครับพี่น้ำจะไหลกลับลงสู่ทะเลมันจะดูดกลับเลยใช่ไหมครับใช่พี่มันจะพาทุกสิ่งทุกอย่างเลยรวมถึงคนแล้วก็ซากสิ่งก่อสร้างด้วยพี่ซึ่งมันอันตรายไม่แพ้ตอนคลื่นซัดเข้าเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะคลื่นซัดเข้ามาหรือคลื่นกลับเข้าไปอันตรายทั้งคู่เลยนะครับใช่ครับพี่ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้นะฮะอย่างน้อยเราต้องอยู่ที่สูงไว้ก่อนนะครับใช่ครับแล้วก็การเกิดคลื่นสึนามิที่พี่เต้บอกนะครับอย่างที่เมื่อกี้บอกไปที่ปีคศ2004นะฮะก็เกิดสึนามิขนาดถึง9 ริกเตอร์นั่นเองในญี่ปุ่นนะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่11มีนาคมพศ2554นะครับจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่บริเวณนอกชายฝั่งโทโฮกุใต้พื้นมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับซึ่งกระบวนการกำเนิดทางธรณีวิทยาสรุปได้ดังนี้นะฮะครับผมเขตมุดตัวของแผ่นเปลือกโลกญี่ปุ่นตั้งอยู่บนแนววงแหวนแห่งไฟอย่างที่เราเคยพูดเอาไว้นะฮะซึ่งเป็นจุดบรรจบของแผ่นเปลือกโลกหลายแผ่นเหตุการณ์นี้เกิดการที่แผ่นเปลือกแปซิฟิกมุดลงไปใต้แผ่นอเมริกาเหนือครับผมในทางส่วนเหนือกองอยู่ที่แผ่นยูเรเซียบริเวณล่องลึกของก้นมหาสมุทรญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมแล้วก็การสะสมพลังงานเนี่ยทำให้แผ่นเปลือกโลกทั้งสองเกิดการขัดขืนและติดขัดกันนะครับระหว่างทำการมุดตัวลงไปทำให้เกิดแรงสะสมและพลังงานมหาศาลเป็นเวลากว่าหลายร้อยปีนะครับผมการดีดตัวอย่างรุนแรงเนี่ยก็คือเมื่อแรงเค้นถึงจุดสิ้นสุดแผ่นเปลือกโลกส่วนบนจะสะบัดและดีดกลับตัวด้านบนอย่างรุนแรงปลดปล่อยพลังงานแผ่นดินไหวขนาด 9.0 โมเมนต์แมกนิจูดเลยครับผมมันเป็นที่มาของการกระเพื่อมของน้ำทะเลนะครับการยกตัวของเปลือกโลกใต้ทะเลทำให้น้ำปริมาณมหาศาลถูกดันขึ้นมาตามแนวอย่างกระทันหันนะครับจากน้ำทะเลได้แผ่ขยายไปทุกทิศทางเพื่อปรับสมดุลกลายเป็นคลื่นสึนามินั่นเองครับซึ่งตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้นะฮะมันอยู่ในช่วงเวลา 14:46 นาทีนะครับตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่นนะฮะถ้าใครอยากจะรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์รุนแรงแค่ไหนสามารถไปหาดูตามคลิปต่างๆใน YouTube ได้นะครับทุกวันนี้ก็ยังเห็นกันอยู่นะฮะนี่คือปรากฏการณ์สึนามิที่รุนแรงที่สุดเท่าที่มนุษยชาติจะเคยเจอมาเลยนะครับตอนนั้นพี่บอลกับพี่เต้เนี่ยยังเป็นเด็กนักศึกษากันอยู่เลยนะฮะแล้วศูนย์กลางแผ่นดินไหวเนี่ยอยู่ลึกไปใต้ทะเลประมาณ 24-32 กิโลเมตรเลยนอกชายฝั่งตะวันออกภูมิภาคโทโฮกุห่างจากเมืองเซนไดราว130กิโลเมตรนี่เองซึ่งตรงนี้เองทำให้เมืองเซนไดเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับพี่เต้ก่อให้เกิดภัยพิบัติของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เซนไดพี่เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่เลยพี่จนทำให้แบบต้องสั่งปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่นั่นทันทีเลยครับเป็นอุบัติเหตุที่ใครๆก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับซึ่งตรงนั้นเราก็มีฮีโร่ชาวญี่ปุ่นหลายท่านที่เข้าไปช่วยประชาชนแล้วก็คนในโรงงานนะฮะซึ่งตอนนั้นก็ต้องอพยพกันยกใหญ่เลยนะครับเห็นไหมครับว่าสึนามิเนี่ยหรือแผ่นดินไหวเนี่ยไม่ได้ส่งผลแค่ในทะเลใช่ครับมันยังลามขึ้นมาบนบกและสร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาลเลยนะครับครับผมและทั้งหมดทั้งมวลนะฮะประเทศไทยก็ได้ผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับทั้งที่ภูเก็ต
ครับพี่กระบี่และชายหาดตามภาคใต้นะค ค รั รั บบ ผมที่ว่าโดนผลกระทบกันไปนะครับ อืม ซึ่งเป็นเหตุการณ์สึนามิที่คนไทยเจอกันเป็นครั้งแรก ครับ และตั้งตัวกันไม่ทันนะฮะ ครับ และ ผม ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรม อันยิ่งใหญ่ อืม ต่อคนไทยเลยทีเดียวนะครับ ครับพี่ ตอนนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าคนไทยก็ไม่รู้นะ ว่าการเกิดสึนามิคืออะไร ครับผ ตอ ม นนั้นเนี่ยน้ำมันหุบกลับเข้าไปเนี่ย ทุกคนก็ไปดูนะว่า เอ๊ะทำไมน้ำหายไปดูชายทะเล ใช่ครับผม และตอนนั้นก็เองนะครับ ที่คลื่นสึนามิซัดกลับเข้ามานะ อื ฮะ ม ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากๆนะ ใช่ครับพี่ ซึ่งยังมีภาพเหตุการณ์บางส่วนนะครับ สามารถ ครับ ติดตามดูได้ใน YouTube ทุกช่องนะฮะเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็น ครับผม สามารถไปตามดูได้นะครับ ครับ นี่คือโศกนาฏกรรมที่คนไทยพบเจอมาเลยนะฮะ พี่พูดขึ้นมาเรื่องนี้ดีเลย ครับ ผมอยากจะขอเสนอแบบวิธีเอาตัวรอด เมื่อเราเจอเหตุการณ์แบบนี้พี่ ครับผม แต่ที่พี่บอกการสังเกตสัญญาณธรรมชาตินะพี่ ถ้าเจอน้ำทะเลลดเราอย่าไปตื่นเต้นไปดู เพราะมันอาจจะเกิดสึนามิได้ครับผมให้รีบหนีทันทีเลยพี่ ครับผม หนียังไงเราควรจะหนีขึ้นที่สูงครับผม ควรจะแบบไปยังพื้นที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลอย่างน้อย30 เมตร หรือว่าห่างจากชายฝั่งมากกว่า1 กิโลเมตรครับพี่ ครับ โดยรวมเนี่ยถ้าตึกยิ่งสูงยิ่งดีนะฮะ ใช่ครับ หรือถ้าเป็นไปได้วิ่งขึ้นไปบนจุดชมวิว หรือว่าภูเขาสูงได้ก็จะยิ่งดี ครั นะ บ ฮะ ผมโดยการวิ่งอย่างที่พี่บอก ครับ เราควรจะวิ่งหรือเดินเร็วแทนการใช้รถยนต์นะพี่ ครับ แล้วก็เราอย่าไปดูคลื่นที่ชายหาดเด็ดขาดพี่ ครับ เพราะว่าเราเห็นสึนามิจริงๆมันสวยมากนะครับ แต่ว่ามันอันตรายมากเราเห็นคลื่นแบบนั้นเราควรจะหนีทันทีครับพี่ คืออย่างนี้นะครับ ขออธิบายจากพี่เต้นิดนึง ครับผม การที่พี่เต้ห้ามแม่ไปดูเนี่ย เพราะว่าคลื่นสึนามิมันเร็วกว่าที่เราคิดมากนะฮะ ใช่ ตอนที่เขาซัดกลับเข้ามาเนี่ยความเร็วมหาศาลมากนะฮะ ใช่ครับ และมาพร้อมแรงกระทบอย่างรุนแรงมหา ใช่ ศา ค ล รับพี่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตั้งสติและหนีให้ไวที่สุดนะครับ ใช่ครับพี่ แล้วก็ถ้าเราอยู่บนเรือ ให้เราหันเรือวิ่งออกสู่ทะเลลึกอย่ากลับเข้าฝั่งนะพี่ ครับผม เพราะว่าคลื่นสึนามิในทะเลลึกอะมันจะไม่รุนแรงเท่าบริเวณชายฝั่งครับผม อย่างที่พี่เต้เล่าตอนแรกนะครับ ครับ มวลคลื่นเนี่ยมันอาจจะลึกมาก ใช่ แล้วก็ก่อเป็นคลื่นสึนามิเล็ก ๆ ก่อนนะครับ ฮะ ผม ถ้าเราเข้าไปอยู่ตรงข้างในเนี่ย อืม เราจะเป็นแรงกระเพื่อม ใช่ แบบเบาๆนะ ใช่ครับ แต่ถ้ามาที่ชายฝั่งเนี่ยจะเกิดอันตรายที่สุดครับผม ใช่ครับผม ทีนี้เราจะพูดถึงเรื่องสิ่งที่เราต้องทำหลังจากที่คลื่นสงบแล้วนะพี่ ครับ ข้อแรกก็คืออย่าเพิ่งกลับเข้าพื้นที่นะครับ เพราะว่าคลื่นสึนามิเนี่ยมันไม่ได้มาแค่ระลอกเดียว เราควรจะรอสัญญาณปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ก่อนก็คือ after shock ใช่ไหมฮะ ครับ ต่อไปก็คือเราควรจะระวังพวกสิ่งกีดขวางพวกหนามทั้งหลาย ครับ เพื่อหลีกเลี่ยงกับการเดินลุยน้ำที่ท่วมขังเพราะว่าอาจจะมีเศษแก้วของมีคมหรือว่าสายไฟรั่วครับพี่ ครับ ข้อสุดท้ายก็คือเราควรจะใช้ข้อความติดต่อครับผม เราควรจะเน้นการส่งข้อความแทนการโทรศัพท์นะพี่ ครับ เพื่อลดความหนาแน่นของสัญญาณเกิดกรณีฉุกเฉิน อันนี้ถูกต้องนะครับ ตอน ครับ เกิดสึนามิใหญ่ที่ญี่ปุ่นนะ อืม ทุกคนส่งได้แต่แท็กนะฮะ ใช่ครับ ไม่สามารถโทรได้และการส่งข้อความก็สามารถส่งได้จากญี่ปุ่นมาถึงไทยด้วย อืม อันนี้ก็ต้องใช้สติด้วยนะครับ แล้วพี่สังเกตไหมที่ไทยก็เป็นนะตอน ครั ที่ บ แผ่นดินไหวครั้งล่าสุดโทร ใช่ ศัพ ครับ ท์ใช้ไม่ได้เพราะคนโทรหากันเยอะ ใช่ มาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ครับพี่ เป็นไปได้ให้หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์แบบ อืม สื่อสารให้ใช้การส่งข้อความกันแทนนะฮะ ใช่ครับ แล้วก็การเกิดสึนามิเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เราควรจะศึกษาแล้วนะครับ เพราะว่าประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาสเกิดสึนามิขึ้นแล้วนะครับ ใช่ครับ มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะฮะยังไงก็เวลาไปเที่ยวชายทะเลหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยก็ระมัดระวังแล้วก็สังเกตเหตุการณ์ด้วยนะครับ ตอนนี้ที่ชายฝั่งของพวกเราเนี่ยก็มีการแจ้งเตือนแล้วนะ คอยฟังสัญญาณแจ้งเตือนแล้วคอยดูข้อความต่างๆ ที่ส่งเข้ามาในมือถือด้วยนะครับ ครับ เวลาเกิดเหตุมันจะเกิดขึ้นเร็วมาก เพราะฉะนั้น ใช่ครับพี่ การหนีให้ทันสำคัญที่สุดนะครับ ใช่ครับผม แล้ววันนี้ในรายการ TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ครับพี่ เราแค่อยากจะให้เข้าใจถึงระบบการเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิที่ต่อเนื่องกันนะครับ ครับ ทั้งสองตอนที่ผ่านมานะครับ ครับผม เพราะฉะนั้นต่อไปเราจะนำเสนออะไรมาติดตามรับชมกันต่อได้นะครับผม ครับ วันนี้ผมพี่บอล ผมพี่เต้ครับผม ต้องลาไปก่อนนะครับ ครับ มีอะไรที่ตกหล่นลงไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ